ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่กำลังรับชมในตอนนี้นะจะไปบรรณเลินนะไปเบิ่งน้ำตกว่ามันสิตกบ่นะครับหลังจากที่ฝนตกนะครับมาหลายมื้อนะตกแบบบ่ได้หยุดเลยหย่อนเด้นี่ก็คือว่ามันซ่าๆไปนะไม่เช้านี่ก็ตกนะตอนนี้ก็ใส่กล้องนะครับเป็นกล้องมือถือนะครับในการถ่ายทำเนื่องจากว่ากล้องนะครับโอเคนะครับที่เอามานำนะครับใส่กันบ่ได้ครับถ่ายบ่ติดนะครับบ่ฮู้มันเป็นวันนี้ก็มากับเสือดำคือเก่านะครับของผมเลยล่ะผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับกับคนไลค์กดแชร์นะครับคนที่ตามให้นำเนเดอร์นะครับช่องตามที่90นะครับคนไลค์กดแชร์นั่นเองนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่คลิปต่อไปนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับอุทยานผาหลวงนะตอนนี้คือผมบอกได้ตรงๆเลยว่าผมฟลุกมากนะผมมาปุ๊บแม่งน้ำตกแล้วอะเดี๋ยวพาขึ้นไปชมนะฮะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนโอเคครับเราก็เดินทางมาประมาณ200 เมตรแล้วนะฮะก็อีกสักประมาณ200 เมตรนะฮะก็จะถึงน้ำตกนะคุณผู้ชมได้ยินเสียงน้ำตกไหมฮะเดี๋ยวไปดูกันมันจะสวยขนาดไหนครับก็มาถึงแล้วนะฮะน้ำตกผาหลวงนะผมลงว่าเหนื่อยนะกว่าจะขึ้นมาถึงนะฮะก็ใช้เวลาก็ไม่มากนะฮะมาคนเดียวมันเหงาเนาะก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะฮะก็มาหลายครั้งแล้วนะครับกับน้ำตกผาหลวงนะฮะอันนี้ก็มาคนเดียวก็ต่อกับใครไม่ได้นะฮะในกลุ่มของร้อนขอเปิดเสื้อแบบชิวๆหน่อยแล้วกันนะบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็สวยงามมากนะดูดิถ้างั้นก็เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนก็แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูข้างบนว่ามันจะสวยขนาดไหน